네, 다 같이 인사하시겠습니다. เราจะทักทายกันนะคะ 사와디카. สวัสดีค่ะ 네, 우리 사랑하는 형제 자매님들 보시면서 다시 인사해 볼까요? ก็เดี๋ยวหันไปหาพี่น้องที่เรารักที่อยู่ข้างๆกันแล้วก็ทักทายกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 네. 오늘 토요일 또 하나님 말씀 앞에 나와 주셔서 감사합니다. ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ในวันนี้เรามาอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันค่ะ 먼저 기도하겠습니다. เราจะเริ่มต้นจากการอธิษฐานด้วยกันนะคะ 우리를 죄 가운데서 구원하여 주신 고마우신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้เรารอดจากบาป 아무 소망 없던 저희들에게 진리를 깨닫게 해주셨습니다. พระองค์ทรงทำให้เราที่ผู้ที่ไม่เคยมีความหวังให้ได้รับรู้ถึงความจริง 이제 우리의 남은 삶은 우리 자신을 위한 삶이 아니라 예수 그리스도를 위한 삶인 줄 믿습니다. ตอนนี้เราเชื่อว่าชีวิตของเราไม่ได้ใช้เพื่อตัวเองแต่เราใช้เพื่อพระเยซูคริสต์ 하나님의 사랑이 우리 마음에 더욱 가득 찰 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ความรักของพระองค์นั้นเต็มเปี่ยมอยู่ในภายในจิตใจของพวกเราด้วยเถิด 사랑하는 가족들 또 친척들 이웃들에게 이 복음을 전할 수 있기를 소망합니다. เรามีความหวังที่จะประกาศข่าวประเสริฐนี้ให้กับครอบครัวที่เรารักคนรอบข้างที่เรารักได้ 이 자리에 함께하지 못한 우리 형제 자매님들 주님께서 더욱 마음을 붙잡아 주시고 다음번엔 다 같이 모일 수 있도록 역사해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องที่ไม่ได้มาสามัคคีธรรมร่วมกับเราในวันนี้ขอพระองค์ทรงจับจิตจับใจพวกเขาและทรงนำพวกเขาให้มาสามัคคีธรรมในครั้งหน้าได้ด้วยเถิด 전해지는 하나님의 말씀이 땅에 떨어지지 않고 우리 마음판에 새겨질 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงเติมเต็มภายในจิตใจของเราให้มีแต่พระวจนะของพระองค์พูดเปี่ยมล้นไปด้วยฤทธานุภาพ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 네, 마태복음 6장 33절 말씀을 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านมัทธิวบทที่6ข้อที่33พร้อมกันค่ะ แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 네, 오늘은 그리스도인의 물질 관리에 대해서 같이 말씀을 배우고자 합니다. ค่ะเราวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะในหัวข้อการจัดการทรัพย์สินของคริสเตียนด้วยกันค่ะ 네, 성경에는 돈과 그리고 돈의 사용에 대해서 많은 말씀들이 기록되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีหลายพระวจนะเลยที่กล่าวถึงเกี่ยวกับเรื่องเงินและเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินไว้มากมายค่ะ 우리가 구원받기 전에 돈을 대하는 자세와 그리고 구원받은 이후에 돈을 대하는 자세는 완전히 달라져야 합니다. ท่าทีของเรานะคะต่อเรื่องเงินนะคะก่อนที่เราจะได้รับความรอดและท่าทีของเราต่อเรื่องเงินหลังจากที่ได้รับความรอดเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ 우리는 그리스도 안에서 새로운 사람이 되었기 때문에 물질에 대해서도 새로운 가치관이 필요합니다. เพราะเมื่อเราได้กลายเป็นคนใหม่ในพระคริสต์แล้วนะคะชีวิตของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ 예수님이 십자가 죽으실 때 우리 영혼만 사신 것이 아니라 우리의 몸도 사셨고 우리의 모든 것을 사신 겁니다. ตอนที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะคะพระองค์มิได้เพียงไถ่เพียงแค่จิตวิญญาณของเรานะเท่านั้นนะคะแต่พระองค์ยังทรงไถ่ร่างกายและทุกสิ่งของเราทั้งหมดค่ะ 그래서 그리스도인은 예수님의 핏값을 주고 산 주님의 종이 되었습니다. ดังนั้นนะคะคริสเตียนคือผู้ที่ถูกซื้อด้วยราคาสูงนะคะด้วยพระโลหิตของพระเยซูนั่นเองและเราคือผู้รับใช้ของพระองค์ค่ะ 그리고 주님이 주시는 모든 것을 이제 관리하는 청지기의 삶을 우리는 살아야 됩니다. และตอนนี้นะคะเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยการที่เป็นผู้จัดการทรัพย์สินที่พระองค์เนี่ยทรงประทานให้แก่เราค่ะ 그래서 성경에 나타난 우리 돈을 어떻게 바라보고 관리해야 되는지를 생각해 보겠습니다. ดังนั้นนะคะในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าพระคัมภีร์เนี่ยบอกไว้ว่าอย่างไรให้เราเนี่ยจัดการเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองแบบไหนค่ะ 자, 여기 먼저
세 가지의 큰 원리가 있습니다. ตรงนี้นะคะมีหลักการใหญ่ๆอยู่3หลักการค่ะ 첫 번째는 하나님께서는 모든 것의 주인이시고 두 번째는 모든 것은 하나님께로부터 나고 세 번째는 우리 자신과 우리의 모든 것은 하나님께 속해 있다는 원리입니다. ประการแรกนะคะคือพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นเจ้าของทุกๆสิ่งค่ะและประการที่สองนะคะคือทุกสิ่งเนี่ยได้มาจากพระเจ้าค่ะและสุดท้ายประการที่สามคือทั้งตัวเราและทุกสิ่งที่เรามีนะคะก็เป็นของพระเจ้าทั้งหมดค่ะ 자, 먼저 첫 번째 하나님께서는 이 세상 모든 것의 주인이라는 사실을 우리는 알아야 됩니다. อย่างแรกที่เราจะต้องรู้ให้ชัดเจนเลยนะคะก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงเป็นเจ้าของทุกสิ่งค่ะ 자, 시편 24편 1절 말씀에 땅과 거기 충만한 것과 세계와 그 중에 거하는 자가 다 여호와의 것이로다. ในสดุดีบทที่ 24 ข้อที่1นะคะบันทึกไว้ว่าโลกกับสรรพสิ่งในโลกเป็นของพระยาเวห์ทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้น 예, 하나님은 모든 것을 창조하신 분입니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างสรรพสิ่งขึ้นมาค่ะ 그리고 이 말씀에 땅도 하나님 것이고 세계도 하나님 거라고 돼 있어요. ดังนั้นนะคะในพระวจนะนี้จึงบอกไว้ว่าโลกและสรรพสิ่งในโลกเนี่ยเป็นของพระองค์ค่ะ 그리고 세계 속에 거하는 모든 것이 다 하나님의 것이다라고 말씀하고 있습니다. และก็พระวจนะนี้นะคะกำลังบอกว่าผู้ที่อยู่ในโลกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์ทั้งหมดค่ะ 우리가 열심히 일해서 번 돈을 내 것이라고 착각하고 살았습니다. เรากำลังใช้ชีวิตด้วยการสับสนคิดว่าการที่เราทำงานหนักเพื่อหาเงินมาเนี่ยมันคือของเราค่ะ 그런데요, 성경에는 모든 소유는 주인이 하나님이라고 소개하고 있습니다. แต่ในพระคัมภีร์นะคะกำลังบอกเราว่าทุกสิ่งที่เราได้มานั้นนะคะเป็นของพระเจ้าค่ะ 자, 학개서 2장 8절 말씀에도 은도 내 것이요 금도 내 것이니라 만군의 여호와의 말이니라. หักไกนะคะบทที่2ข้อที่8บันทึกไว้ว่าเงินของเราและทองก็เป็นของเราพระยาเวห์จอมทัพตัดดังนี้แหละ 금과 은과 그리고 우리가 가지고 있는 돈, 물질과 소유물은 다 하나님 겁니다. เงินทองหรือว่าทุกสิ่งที่เรามีอยู่นะคะทุกสิ่งเนี่ยเป็นของพระเจ้าและมาจากพระเจ้าค่ะ 여기 시편 50편 10절에도 보시면 자, 살림의 짐승들 그리고 생축들도 다 하나님 거라고 돼 있습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าสัตว์ทุกตัวในป่าในสดุดีบทที่50นะคะข้อที่10บอกว่าสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเราทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอดก็คือทั้งหมดนะคะเป็นของพระเจ้าพระยาเวห์ค่ะ 자, 산의 새들도 들의 짐승도 다 하나님 겁니다. สัตว์ที่เรารู้นะคะเรารู้จักนกแห่งขุนเขาทุกตัวและสัตว์ในท้องทุ่งเป็นของเรา 자, 우리는 성경 말씀을 통해서 모든 것이 하나님이 주인이라는 것을 배웠습니다. เรานะคะได้เรียนรู้ผ่านทางพระคัมภีร์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้นะคะเป็นของพระเจ้าค่ะ 예, 이것을 깨달은 사람이 바로 다윗이라는 왕이었습니다. คนที่ตระหนักรู้ถึงความจริงนี้นะคะนั่นก็คือกษัตริย์ดาวิดค่ะ 예, 다윗이 쓴 성경을 보면 모든 것이 하나님께로부터 왔다는 것을 인정하고 있습니다. ดาวิดนะคะได้เห็นด้วยและยอมรับกับสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าทุกสิ่งเนี่ยเป็นของพระเจ้าและมาจากพระเจ้าค่ะ 그리고 두 번째 원리는 모든 것은 하나님께로부터 난다는 거예요. และอย่างที่สองนะคะทุกสิ่งที่เราได้มานั้นมาจากพระเจ้าค่ะ 하나님은 사람이 살 수 있도록 모든 조건을 다 허락해 주셨습니다. พระเจ้านะคะประทานทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ค่ะ 예, 공기도 주셨죠. อากาศพระองค์ก็ทรงประทานให้ใช่ไหมคะ 예, 물도 주셨죠. น้ำพระองค์ก็ทรงประทานให้ 예, 햇빛도 주셨고 แสงสว่างจากพระอาทิตย์พระองค์ก็ทรงประทานให้ 예, 시원한 바람도 주셨습니다. ลมเย็นๆพระองค์ก็ทรงเป็นผู้ประทานให้ค่ะ 예, 모든 조건을 우리를 위해서 주신 겁니다. ปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้นะคะพระองค์เป็นผู้ที่ทรงประทานให้เราทั้งหมดค่ะ 그뿐 아니라 여러분이 가지고 있는 소유물 그리고 모든 돈도 하나님께서 주셨다는 것을 알아야 됩니다. และไม่ใช่เพียงเท่านั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะคือเราต้องรู้ว่าเงินทองหรือว่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานให้ค่ะ
그래서 다윗은 모든 부귀는 바로 하나님께로부터 말미암았다라고 소개하고 있습니다. ดังนั้นนะคะดาวิดเนี่ยจึงได้กล่าวว่าทั้งความมั่งคั่งและเกียรติเนี่ยมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นค่ะ 예, 우리가 열심히 일을 할 수 있는 이 건강한 몸도 하나님이 주셨잖아요. คือทั้งร่างกายที่แข็งแรงที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงประทานให้ 예, 그리고 세 번째 원리가 바로 우리 자신과 우리의 모든 것이 하나님께 속해 있는 겁니다. และหลักการประการที่3นะคะคือทั้งตัวเราและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นของพระเจ้าทั้งสิ้นค่ะ 자, 고린도전서 6장 19절 20절 너희 몸은 너희가 하나님께로부터 받은 바 너희 가운데 계신 성령의 전인 줄을 알지 못하느냐 너희는 너희의 것이 아니라 값으로 산 것이 되었으니 그런즉 너희 몸으로 하나님께 영광을 돌리라. ใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่19ถึงข้อ20นะคะบันทึกไว้ว่าท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในท่านผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด 자, 이 빨간색 말씀만 보시면 자, 우리의 몸은 우리의 것이 아니라 하나님이 값을 주고 사셨다라고 되어 있습니다. ถ้าเราดูเฉพาะในตัวหนังสือสีแดงนะคะจะเห็นว่าร่างกายของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ของพวกเราอีกต่อไปนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อเราไว้แล้วด้วยราคาสูงค่ะ 예, 구원을 받는 순간부터 그리스도인은 더 이상 자기 것이 없습니다. ตั้งแต่ที่เราได้รับความรอดนะคะคริสเตียนก็ไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นของตนเองอีกต่อไปค่ะ 왜냐하면 나는 이미 십자가에서 죽었기 때문입니다. เพราะว่าเรานะคะถูกไถ่และตายบนไม้กางเขนไปแล้วค่ะ 그리고 예수님께서도 자기 목숨을 버리시고 피를 흘리셔서 우리를 핏값으로 사셨어요. และพระองค์นะคะพระเยซูเนี่ยได้ทรงซื้อเราไว้ด้วยพระโลหิตอันราคาสูงของพระองค์ด้วยการที่พระองค์เนี่ยเสียสละและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 예, 나의 건강도 주님의 것입니다. ความสุขภาพดีของเรานะคะสุขภาพของเราเนี่ยก็เป็นของพระเจ้าค่ะ 예, 나의 물질도 주님의 것입니다. ทรัพย์สินของเราเองก็เป็นของพระเจ้าค่ะ 예, 나의 재능도 주님의 것입니다. ความสามารถของเราก็เป็นของพระเจ้าค่ะ 예, 나의 시간도 주님의 것입니다. เวลาของเราก็เป็นของพระเจ้าค่ะ 예, 이제 내 것이 아니라 주님의 것을 가지고 주님께 드려야 되는 삶을 살아야 됩니다. หลังจากนี้นะคะชีวิตของเราเนี่ยจะต้องเป็นชีวิตที่เราถวายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้แก่พระเจ้าไม่ใช่เพื่อตนเองอีกต่อไปค่ะ 다윗은 이 원리를 깨달은 사람이었어요. ดาวิดนะคะเป็นผู้ที่ตระหนักรู้หรือว่าเข้าใจถึงความเป็นจริงนี้เป็นอย่างดีค่ะ 그래서 성전 건축을 위해서 자신이 가지고 있는 많은 재산을 하나님께 드렸습니다. หลังจากที่เขาได้ถวายสิ่งอันล้ำค่ามากมายของตนเองนะคะเพื่อสร้างพระวิหารเขาได้สารภาพกับพระเจ้าค่ะ 자, 역대상 29장 14절 말씀. 자, 빨간색 말씀을 제가 읽겠습니다. 모든 것이 주께로 말미암았사오니 우리가 주의 손에서 받은 것으로 주께 드렸을 뿐이니이다. 1 พงศาวดารบทที่29ข้อที่14นะคะถ้าในตัวหนังสือสีแดงเดี๋ยวจะอ่านให้นะคะเพราะว่าสิ่งของทุกอย่างมาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ถวายของที่มาจากพระองค์แด่พระองค์ 다윗은요, 이 당시 세계에서 가장 부자였습니다. ดาวิดนะคะในยุคนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ร่ำรวยเงินทองมากที่สุดในยุคค่ะ 그런데 자기가 가지고 있는 모든 것이 자기 것이 아니라 하나님께로부터 왔다는 것을 아는 사람이었어요. แต่เขาเป็นคนที่รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่ในตอนนี้นะคะทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของเขาเองแต่ว่ามันเป็นของพระเจ้าค่ะ 그래서 다 주님이 주신 거기 때문에 주님께 돌려드린다라는 표현을 쓴 겁니다. ดังนั้นนะคะจึงมีการสารภาพว่าตนเองเนี่ยได้ถวายสิ่งที่เป็นของพระเจ้าเนี่ยคืนให้กับพระเจ้าค่ะ 예, 우리는 많은 시간을 투자해서 일도 하고 돈도 벌고 또 재산을 모읍니다. เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะตลอดชีวิตของเราเนี่ยเราทุ่มเทเวลาและความพยายามของเราในการหาเงินและสะสมทรัพย์สมบัติค่ะ 하나님이 주신 것을 이것을 잘 사용하지 못하면
하나님 앞에 죄가 되는 겁니다. แต่ถ้าเรานะคะไม่สามารถใช้ทรัพย์สินที่พระเจ้าประทานให้เราอย่างรอบคอบหรือว่าอย่างมีคุณค่านะคะ มันก็จะกลายเป็นบาปต่อพระเจ้าค่ะ 자, 이 그림을 보시면 이 물이 있고 배가 있어요. ถ้าดูในรูปนะคะจะเห็นว่ามีน้ำและเรืออยู่ค่ะ 예, 어떤 사람은 인간과 돈의 관계가 바로 이 물과 배의 관계랑 같다라고 말했습니다. มีคนคนหนึ่งนะคะเขาได้พูดไว้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเงินเนี่ยก็เหมือนน้ำกับเรือค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีน้ำเรือก็ไม่มีค่าค่ะ 예, 여기 물이 없으면 배는 아무 쓸모가 없습니다. ถ้าไม่มีน้ำนะคะเรือก็ไม่มีค่าอะไรค่ะ 그런데 물이 배 안으로 들어오면 배는 침몰하고 말아요. แต่ถ้าหากว่าน้ำเข้ามาในเรือนะคะเรือก็จะจมลงไปในน้ำค่ะ 예, 마찬가지로 사람이 살아가는 데 있어서 반드시 필요한 것이 바로 물질입니다. เช่นเดียวกันนะคะในการที่มนุษย์เราจะมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีทรัพย์สินค่ะ 예, 그런데 그 물질이 너무나 사람에게 넘치게 되면 예, 그 사람이 멸망하고 가라앉게 되는 거예요. แต่ถ้าหากว่าทรัพย์สินเหล่านั้นนะคะมันเกินตัวเราจนเกินไปนะคะมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยพังพินาศและล่มสลายไปได้ค่ะ 예, 그래서 우리가 가지고 있는 이 물질을 내가 하나님의 말씀에 합당하게 사용하고 있을까 한번 생각해 보겠습니다. ดังนั้นนะคะจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยลองคิดดูว่าทรัพย์สินที่เราได้มาและเรามีอยู่เนี่ยเรากำลังใช้อย่างมีคุณค่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า 자, 여기 돈에 대한 성경에 많은 가르침이 있는데 세 가지만 좀 보겠습니다. ตรงนี้นะคะในพระคัมภีร์เนี่ยมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องเงินเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าจะยกตัวอย่างให้ดูแค่3 첫 เรื่อง 번째, ค่ะ 첫 번째, 부자가 되려고 애쓰지 말라. 두 번째, 재물을 땅에 쌓아두지 말라. 세 번째, 돈을 섬기지 말라. คำสอนแรกนะคะบอกไว้ว่าอย่าพยายามดิ้นรนเป็นคนมั่งมีค่ะ 2. อย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลก 3. อย่ารับใช้เงินค่ะ 부자가 나쁜 사람은 아닙니다. ทุกคนนะคะคนรวยหรือว่าคนมั่งมีเนี่ยไม่ใช่คนชั่วคนเลวนะคะ 예, 돈이 많으면 좋죠. ถ้ามีเงินก็ดีใช่ไหมคะ 그런데 하나님이 주신 것 이상으로 자기가 부자가 되려고 애쓰지 말라고 되어 있습니다. แต่ว่าพระเจ้านะคะได้ตรัสไว้ว่าอย่าพยายามดิ้นรนเป็นคนมั่งมีมากกว่าสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยประทานให้ค่ะ 왜냐하면 디모데전서 6장 9절 말씀에 부하려 하는 자들은 시험과 올무와 여러 가지 어리석고 해로운 정욕에 떨어지나니 곧 사람으로 심령과 멸망에 빠지게 하는 것이라. ใน1ทิโมธีบทที่6ข้อที่9นะคะบันทึกไว้ว่าส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวงและติดกับดักของความยากมากมายที่โง่เขลาและอันตราย ซึ่งฉุดคนเราให้ลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับ 자, 부자가 되려고 애쓰는 사람은 시험을 만나고 올무에 걸린다고 돼 있어요. คือมีบันทึกไว้นะคะว่าคนที่พยายามดิ้นรนอยากจะร่ำรวยนะคะก็ตกอยู่ในการล่อลวงและอยู่ในกับดักค่ะ 왜냐하면 말씀에 순종하는 길과 반대의 길이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่ามันเป็นทางตรงข้ามนะคะเป็นถนนตรงข้ามกับการที่เราเนี่ยจะเชื่อฟังพระวจนะนั่นเองค่ะ 나중에 이 물질에 대한 욕심 때문에 또 신앙의 침륜에 빠지고 또 멸망에 빠진다고 기록되어 있습니다. ก็คือมีบันทึกไว้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความโลภนั้นนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยถูกฉุดลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับนั่นเองค่ะ 10절 이어서 말씀 보시면 돈을 사랑함이 일만 악의 뿌리가 되나니 이것을 사모하는 자들이 미혹을 받아 믿음에서 떠나 많은 근심으로써 자기를 찔러도다. ถ้าดูในข้อที่10นะคะต่อเนื่องกันก็คือ เพราะว่าการลักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อ และตรอมตมด้วยความทุกข์มากมาย 자, 여기 돈을 사랑하는 사람이 있고 돈을 사모하는 사람도 있죠. ตรงนี้นะคะเห็นใช่ไหมคะว่ามีคนที่รักเงินรักทองด้วยค่ะ 예, 그런데 하나님은 이 돈을 사랑하는 것이 1만 가지 죄악 중에 뿌리다. 가장 첫 번째 죄다라고 말하고 있습니다. แต่ว่าตรงนี้นะคะกำลังบอกว่าคนที่รักเงินทองหรือว่ามีความโลภในเงินทองเนี่ยเป็นบาปอย่างแรกเลยที่พระองค์ตรัสถึงค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของบาปค่ะ 이 뿌리라는 것은 모든 죄의 시작이
바로 돈을 사랑하는 것부터 시작되는 거예요. ทุกคนคะคำว่ารากตรงนี้นะคะหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของบาปทั้งสิ้นทั้งปวงค่ะ 그리고 그 돈을 사랑하는 사람은 미혹을 받는다고 돼 있죠. และบอกไว้ใช่ไหมคะว่าคนที่รักเงินรักทองเนี่ยก็คือตกอยู่ในกับดักตกอยู่ในการล่อลวงค่ะ 예. 돈으로 마귀에게 속아서 심지어는 믿음에서 떠나는 사람도 많이 있었습니다. มีหลายคนนะคะที่เราถูกมารเนี่ยล่อลวงด้วยเรื่องเงินนะคะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพระวจนะไปค่ะตกความเชื่อของเราเนี่ยออกห่างไปค่ะ 여러분 하나님을 떠나면 안 되잖아요. ทุกคนคะเราจะออกห่างจากพระเจ้าไม่ได้ใช่ไหมคะ 예. 교회를 떠나서는 안 되는 거잖아요. และเราก็ออกห่างจากคริสตจักรไม่ได้ค่ะ 그런데 마귀에게 속아서 미혹되어서 하나님보다 돈을 선택하게 하는 겁니다. แต่คือเรานะคะมีการหันเหไปเลือกเงินที่มารเนี่ยใช้ล่อลวงเรามากกว่าค่ะ 자, 잠언 28장 20절 말씀 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านสุภาษิตบทที่28ข้อที่20พร้อมกันค่ะ คนซื่อสัตย์จะได้รับพระพรมากมาย แต่คนที่รีบเร่งรวยทางลัดจะถูกลงโทษ 자, 여기 속히 부하고자 하는 자, 부자가 되려고 빠른 길을 찾는 사람은 하나님 망한다고 되어 있어요. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่า คนที่รีบเร่งจะรวยทางลัดคนที่พยายามอยากจะรวยไวๆค่ะ จะถูกลงโทษจากพระเจ้าค่ะ 예, 마귀가 가롯 유다에게 이 물질로 유혹을 했습니다. มารนะคะมารซาตานเนี่ยเคยใช้ในเรื่องทรัพย์สินเนี่ยมาหลอกยูดาสอิสคาริโอตค่ะ 예, 결국 가롯 유다는 그 돈으로 자신의 영혼을 팔아버렸습니다. และผลสุดท้ายแล้วนะคะยูดาสเนี่ยก็ได้ขายจิตวิญญาณของตัวเอง เพื่อเศษเงินเล็กๆน้อยๆนั้นค่ะ 예, 유다의 결국은 바로 하나님을 떠나서 지옥 형벌을 받았잖아요. และผลสุดท้ายของชีวิตยูดาสนะคะก็คือออกห่างจากพระเจ้าและก็ต้องตกนรกไปค่ะ 예, 구원받은 사람은 지옥에 가진 않지만 이 돈 때문에 하나님을 떠나고 망하는 인생이 될 수가 있습니다. ถึงแม้ว่าคนที่ได้รับความรอดอย่างเรานะคะจะไม่ตกนรกนะคะ แต่ว่าเงินนั้นนะคะที่มารมาล่อลวงเราเนี่ยมันจะทำให้เราออกห่างจากพระเจ้านั่นเองค่ะ 잠언 28장 22절에도 악한 눈이 있는 자는 재물을 얻기에만 급하고 빈궁이 자기에게로 임할 줄은 알지 못하느니라. สุภาษิตบทที่28ข้อที่22นะคะบันทึกไว้ว่า คนตนีเร่งหาทรัพย์สมบัติ และไม่ทราบว่าความขัดสนจะมาถึงเขา 여러분 여기 돈을 사랑하는 사람은 선한 눈을 가진 것이 아니라 악한 눈을 가졌다라고 돼 있죠. ทุกคนคะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะบอกไว้ว่า คนที่มีความรักในทรัพย์สมบัติ มีความรักในเงินทองอะค่ะสายตาของเขาจะไม่ใช่สายตาที่ดีนะคะ แต่มันจะเป็นสายตาที่ชั่วร้ายค่ะ 이런 악한 눈을 가지고 있으니까 영적인 것, 신령한 것 이런 것은 안 보이는 거예요. เพราะว่าเป็นสายตาที่ชั่วร้ายนะคะ จึงไม่มีสายตาที่พยายามจะเสาะหาพระวจนะที่เป็นไร้สิ่งเจือปนนะคะ 여기 재물을 얻기에 급해서 하나님 말씀도 멀리하고 교제도 멀리할 수도 있습니다. ตรงนี้นะคะคนที่ตะหนี่เร่งหาทรัพย์สมบัติเนี่ยจะเป็นคนที่ออกห่างจากพระวจนะออกห่างจากการสามัคคีธรรมค่ะ 그리고 우리의 눈이 이렇게 물질에만 집중되어 있으면 사실 빨리 부자가 될 것 같지만 빈궁이 자기에게 온다라고 설명하고 있어요. และกำลังอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้าหากว่าสายตาของเราเนี่ยจดจ่อไปที่การมีทรัพย์สมบัติไวๆอยากเป็นคนรวยไวๆเนี่ยค่ะเหมือนกับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะความยากจนกำลังจะเข้ามาหาเราแทนค่ะ 그래서 사람이 정직하지 못해서 그 돈을 벌기 위해서 남들을 속이기도 하고 거짓말도 하잖아요. ดังนั้นนะคะบางคนเนี่ยอยากที่จะร่ำรวยไวๆใช่ไหมคะก็มีการขโมยของคนอื่น หรือว่าไปล่อลวงไปหลอกเอาเงินคนอื่นก็มีค่ะ 만약 구원받은 그리스도인이 돈에 대한 욕심 때문에 사기를 치거나 남들을 속이면 하나님 가만히 두지 않습니다. แต่ถ้าหากว่าคริสเตียนเรานะคะทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าโลภในเรื่องเงินทองนะคะไปขโมยของคนอื่นไปหลอกล่อเอาเงินคนอื่นมาเนี่ยพระเจ้าจะไม่ปล่อยไว้เฉยๆอย่างแน่นอนค่ะ 자, 마태복음 6장 19절
너희를 위하여 보물을 땅에 쌓아두지 말라. 거기는 좀과 동록이 해하며 도적이 구멍을 뚫고 도적질하느니라. มัทธิวบทที่6ข้อที่19นะคะบันทึกไว้ว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้และที่ขโมยอาจจะทะลวงเอาไปได้ 여기서 보물은 바로 돈, 물질을 말합니다. ทรัพย์สมบัติในที่นี้นะคะก็หมายถึงทรัพย์สมบัติของเราหมายถึงเงินทองนั่นเองค่ะ 우리의 물질을 땅에 쌓아두지 말라고 했어요. พระองค์นะคะได้ตรัสว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในโลกค่ะ 이 말씀을 오해해서 저축하면 안 되는구나 이렇게 오해하시면 안 됩니다. คืออย่าเข้าใจผิดนะคะคำนี้นะคะไม่ได้บอกว่าอย่าออมเงินแบบนี้ไม่ใช่ค่ะ 여기 보물을 땅에 쌓아두지 말라는 것은 우리의 소망을 땅에 이 세상에 두지 말라는 뜻입니다. คำว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลกในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าอย่าเอาความหวังของเราเนี่ยชีวิตของเราไว้ในโลกใบนี้ค่ะ 여러분 이 세상은 하나님 말씀대로 곧 멸망할 세상입니다. ทุกคนคะโลกใบนี้นะคะเป็นโลกที่จะพังพินาศไปตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ค่ะ 우리의 소망은 하늘 천국에 있잖아요. ความหวังของเรานะคะควรจะอยู่บนสวรรค์ค่ะ 그래서 우리의 물질을 하나님의 일, 저 하늘에 쌓아야지 이 없어질 이 땅의 소망을 두고 사용하지 말라는 겁니다. ดังนั้นนะคะพระเจ้าจึงได้บอกไว้ว่าให้เราเนี่ยสะสมทรัพย์สมบัติของเราไว้บนสวรรค์แทนที่จะสะสมไว้ในโลกที่กำลังจะพินาศนี้ค่ะ 그리고 그리스도인이 왜 저축을 해야 될까요? แล้วถ้าอย่างนั้นนะคะทำไมคริสเตียนถึงจะต้องออมเงินคะควรที่จะต้องออมเงิน 자, 잠언 28장 8절 말씀에 중한 별리로 자기 재산을 많아지게 하는 것은 가난한 사람 불쌍히 여기는 자를 위하여 그 재산을 저축하는 것이니라. ในสุภาษิตบทที่28ข้อที่8นะคะบันทึกไว้ว่าคนที่ทวีทรัพย์สมบัติของตนด้วยดอกเบี้ยและการขูดรีดก็ได้รวบรวมทรัพย์นั้นไว้ให้ผู้ที่เมตตาคนจน 여러분 조금씩 저축을 하는 것은 성실하고 부지런한 것의 표현입니다. ทุกคนคะการที่เราสะสมเงินทองเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันแสดงถึงความขยันและความซื่อสัตย์ของเราค่ะ 이 말씀에는 왜 우리가 저축을 하고 재산을 모아야 하는지 이유가 나와 있어요. ตรงนี้นะคะมีเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องควรที่จะอดออมเงินไว้ค่ะ 여기 별리라는 것은 우리가 은행에 맡기면 돈을 맡기면 이자를 줍니다. ทุกคนคะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยฝากเงินกับธนาคารเราก็จะได้ดอกเบี้ยถูกต้องไหมคะ 그 이자를 통해서 우리가 늘어난 재산 그리고 저축한 재산을 가지고 하나님께 합당하게 사용하라는 겁니다. แล้วทรัพย์สินที่เราได้จากดอกเบี้ยและเงินออมเล็กน้อยเหล่านั้นนะคะเราควรจะเอาไปใช้เพื่อพระเจ้าค่ะ 자, 여기 말씀 보시면 자, 가난한 사람 불쌍히 여기는 자를 위하여라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีบอกไว้ว่าสะสมไว้เพื่อให้ผู้ที่เมตตาคนจนค่ะ 이것을 헬라 원어로 보면 약한 자들에게 은혜를 베풀기 위해서라고 번역되어 있습니다. ถ้าดูในฉบับภาษากรีกนะคะพระคัมภีร์ภาษากรีกเนี่ยก็จะมีบันทึกไว้ว่าเพื่อแสดงความกรุณาต่อผู้ที่เมตตาต่อผู้ที่อ่อนแอค่ะ 육신이 가난한 것뿐만 아니라 바로 약한 자, 영혼이 약한 자에게 우리가 그 물질을 사용해야 된다는 거예요. เรานะคะจะต้องใช้ทรัพย์สินเหล่านั้นนะคะเพื่อช่วยผู้คนที่กำลังยากลำบากนะคะไม่ใช่เพียงเนื้อหนังที่ยากลำบากเท่านั้น แต่ผู้ที่มีจิตวิญญาณที่ยากลำบากด้วยค่ะ 하나님을 알지 못하고 지옥으로 가는 불쌍한 사람들, 그 사람들을 위해서 우리의 물질을 사용하는 겁니다. เราจะต้องใช้ทรัพย์สินเหล่านั้นนะคะเพื่อผู้ที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเพื่อที่จะช่วยพวกเขานะคะให้พ้นจากนรกนั่นเองค่ะ 자, 마태복음 6장 20절. 자, 빨간색 말씀. 오직 너희를 위하여 보물을 하늘에 쌓아두라. ในมัทธิวบทที่6ข้อที่20ตัวสีแดงนะคะบันทึกไว้ว่าแต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ 하늘에 쌓아두라는 것은 하나님의 일을 위해서 우리가 물질을 저축하고 물질을 사용하라는 뜻입니다. การสะสมทรัพย์สมบัติ
พื่อตัวพวกท่านเองในสวรรค์ในที่นี้นะคะมีความหมายว่าการออมและใช้ทรัพย์สินเพื่อพระเพื่อการประกาศเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้านั่นเองค่ะ 하나님의 일 중에 가장 중요한 게 뭐예요, 여러분? งานที่สำคัญของพระเจ้าคืออะไรคะที่สุด งานที่สำคัญที่สุดของพระ 하나님의 일 เจ้า 중에 가장 중요한 것은 복음을 전하는 겁니다. งานที่สำคัญที่สุดของพระเจ้านะคะนั่นคือการประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 말씀을 전해서 그 영혼을 살리는 일이에요. ก็คือเป็นงานที่เราประกาศพระวจนะออกไปและให้จิตวิญญาณนั้นได้รับความรอดนั่นเองค่ะ 그런데 그 일이 그냥 진행되지는 않잖아요. แต่ว่างานนั้นนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองถูกต้องไหมคะ 많은 물질도 필요하고 그리고 형제 자매님들의 수고와 희생이 필요합니다. งานนั้นนะคะมันจะเกิดขึ้นได้จากการที่มีการเสียสละของพี่น้องเราทุกคนและมีการพยายามของพี่น้องเราทุกคนค่ะ 우리가 거기에 동참하는 것이 우리의 보물을 하늘에 쌓아두는 거예요. คือนั่นนะคะเป็นงานที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ได้ค่ะ 마태복음 6장 24절 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 24 พร้อมกันค่ะ ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่ง และรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ 자, 여기 한 사람이 두 주인을 동시에 섬길 수 없대요. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะรับใช้เจ้านายสองคนพร้อมกันได้ค่ะ 예, 하나님이라는 주인이 있고 그리고 재물이라는 주인이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเจ้านายที่เป็นพระเจ้าและเจ้านายที่เป็นทรัพย์สินค่ะ 여러분 주인은 누구예요? และเจ้านายของทุกคนล่ะคะเป็นใครเอ่ย 대답이 시원치 않으시네. ไม่มีใครตอบเลยค่ะ พระเจ้า 하나님 맞습니까? พระเจ้าใช่ไหมคะ 그런데 우리의 삶을 돌아보면 재물이 주인인 것처럼 살 때가 있습니다. แต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปดูชีวิตของตัวเองแล้ว อาจจะดูเหมือนว่าเราเนี่ยมีเจ้านายเป็นทรัพย์สินก็ได้ค่ะ 세상에는 하나님을 먼저 섬김으로 좋은 영향력을 끼치는 사람들이 많이 있죠. มีหลายคนนะคะที่ใช้ชีวิตเพื่อที่จะได้รับสิ่งของภายในโลกมากกว่าจากพระเจ้าค่ะ 그런데 하나님을 섬기는 대신 돈을 섬김으로 망한 사람은 너무나 많습니다. และก็มีหลายคนนะคะชีวิตพังพินาศไปเพราะว่าแทนที่จะนมัสการพระเจ้ากลับไปนมัสการหรือว่ารับใช้ทรัพย์สินภายในโลกค่ะ 자, 여기 1921년 시카고에 있는 에지워터 호텔에서 당시 세계에서 가장 부자인 9명이 모였습니다. ทุกคนคะในโรงแรมเอ็ดวอเตอร์นะคะในชิคาโกเนี่ยมีนักธุรกิจ 9 คนที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้นเนี่ยได้มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ 이들은 하나님이 주인이 아니라 돈이 주인이었고 가장 많은 돈을 벌었던 사람들이었어요. เจ้านายของคนเหล่านั้นนะคะไม่ใช่พระเจ้าแต่ว่าเป็นทรัพย์สินนะคะพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตเพื่อหาทรัพย์สินเงินทองมากกว่าค่ะ 예. 자, 돈을 섬겼던 이 사람들이 25년 뒤에는 어떻게 되었을까요? ทุกคนคิดว่าคนที่รับใช้ทรัพย์สินหรือว่านมัสการทรัพย์สินเหล่านี้ค่ะ25 ปีผ่านไปชีวิตของเขาเป็นยังไงคะ 자, 여기 첫 번째 사람이 가장 큰 독점 사업을 당시 경영했던 이바르 크래커라는 사람이었습니다. ตรงนี้นะคะมีคนแรกนะคะมีชื่อว่าอีวาคอยเกอร์นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจผูกขาดขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ 예, 이 사람은 25년 뒤에 자살로 목숨을 끊었습니다. คนนี้นะคะเขาเสียชีวิตหลังจากนั้น25 ปีด้วยการฆ่าตัวตายค่ะ 예, 금융가 투기업자였던 제시리 버모어라는 사람도 스스로 자살을 했습니다. และเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะคะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในตลาดทางการเงินนะคะก็ได้ฆ่าตัวตายเช่นเดียวกันค่ะ 당시 최대 철강회사 사장이었던 찰스 슈바브라는 사람도 빚쟁이에 쫓기다가 사망했습니다. และคนนี้นะคะมีชื่อว่าชาร์ลชวาบค่ะเป็นประธานบริษัทเหล็กขนาดใหญ่นะคะเขาก็ได้ตายพร้อมกับหนี้สินท่วมหัวเขาค่ะ 예, 최대 공업회사 사장이었던 사무엘 인슐이라는 사람은 해외로 도피하다가 사망했습니다.
และซามูเอลอินสันนะคะประธานธุรกิจสาธารณะขนาดใหญ่นะคะเขาได้หนีไปต่างประเทศและเสียชีวิตที่นั่นค่ะ 최대 가스회사 사장이었던 하워드 홉슨도 정신 이상자로 병원에 입원했습니다. โฮเวิร์ดฮอบสันนะคะประธานธุรกิจก๊าซขนาดใหญ่นะคะมีอาการป่วยทางจิตและก็ต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ 최대 곡물 투기업자 아더 코튼이라는 사람도 재산을 다 파산하고 해외에서 죽었습니다. ส่วนอาร์เธอร์คอตตันนะคะเจ้าของธุรกิจข้าวสาลีเนี่ยก็ธุรกิจได้ล่มละลายนะคะแล้วก็เสียชีวิตในต่างประเทศค่ะ 국제은행 총재 레온 프레이저라는 사람도 자살했습니다. และลีโอนาร์ดเฟรเซอร์นะคะประธานธนาคารระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็ได้ฆ่าตัวตายเช่นเดียวกันค่ะ 당시 대통령 참모였던 알버트 폴이라는 사람도 부정행위로 감옥에 수감되었습니다. และอัลเบิร์ตฟอร์นะคะที่ปรึกษาประธานาธิบดีเนี่ยถูกจำคุกเพราะว่าทุจริตและก็เสียชีวิตค่ะ 여러분 하나같이 돈을 주인으로 섬긴 사람의 결말이 어떤지 얼마나 무섭습니까? ทุกคนคะการที่เรานมัสการเงินทองทรัพย์สินเนี่ยผลสุดท้ายแล้วมันตามมาซึ่งผลแห่งความสยดสยองค่ะ 돈이 사라지니까 인생의 목적도 같이 사라져 버린 거예요. เพราะว่าเมื่อเงินนะคะมันหายไปเนี่ยก็ไม่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ต้องจบชีวิตลงค่ะ 디모데전서 6장 17절 네가 이 세대의 부한자들을 명하여 마음을 높이지 말고 정함이 없는 재물에 소망을 두지 말고 오직 우리에게 모든 것을 후히 주사 누리게 하시는 하나님께 두며 หนึ่งทิโมธีบทที่6ข้อ17นะคะบันทึกไว้ว่าส่วนพวกที่มั่งคั่งในชีวิตนี้จงกำชับพวกเขาไม่ให้เย่อหยิ่งหรือมุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่ยั่งยืนแต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์เพื่อให้เราได้ชื่นชม 자, 정함이 없는 재물 바로 불확실한 재물에 우리의 소망을 두지 말라는 겁니다. ก็คือพระองค์กำลังบอกเราว่าให้กำชับไม่ให้เราเนี่ยมุ่งหวังในทรัพย์สินที่ไม่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ 예, 여러분 절대 망하지 않는 확실한 것이 무엇이에요? ทุกคนคะสิ่งที่ไม่พินาศเลยอย่างแน่นอนคืออะไรคะ 하나님입니다. พระเจ้าค่ะ 예, 그 하나님께 소망을 두라는 겁니다. เราจะต้องมุ่งหวังในพระเจ้าค่ะ 우리에게 필요한 모든 것을 하나님은 주시는 분입니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ประทานสิ่งที่จำเป็นทุกสิ่งให้แก่เราค่ะ 예, 그래서 우리의 주인이 누구인지 돈인지 하나님인지 우리가 확실히 알고 선택을 잘해야 돼요. ดังนั้นนะคะเราต้องทบทวนหรือว่าพิจารณาตัวเองให้ดีๆว่าเจ้านายของเราเนี่ยใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของระหว่างพระเจ้ากับเงินทองเราต้องพิจารณาให้ดีค่ะ 자, 재물을 잘 관리하고 지키는 방법 세 가지를 보겠습니다. เราจะมาดูวิธีการจัดการและปกป้องทรัพย์สินของเราให้ดี3ประการค่ะ 자, 첫 번째 예산을 세우라. 두 번째 아끼고 절약하는 습관. 세 번째 보증을 서지 말라. ประการแรกนะคะวางแผนงบประมาณให้ดีประการที่2มีชีวิตที่ประหยัดและมัธยัสถ์ส่วนประการสุดท้ายนะคะคืออย่าค้ำประกันหนี้ค่ะ 자, 우리 마태복음 6장 33절 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. มัทธิวบทที่6ข้อที่33นะคะบันทึกไว้ว่าแต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 자, 너희는 먼저 이 먼저라는 단어가 제일 중요합니다. พวกท่านจงแสวงหาก่อนคำว่าก่อนตรงนี้เป็นคำที่สำคัญมากๆค่ะ 먼저 하나님의 나라를 위해서 예산을 세워야 됩니다. เรานะคะจะต้องวางแผนงบประมาณของเราเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าก่อนค่ะ 예, 여러분 예산을 세우는 기준이 있어요. ทุกคนคะแต่ว่ามันก็มีหลักเกณฑ์ในการที่เราวางแผนงบประมาณอยู่ค่ะ 자, 여기 보세요. ดูตรงนี้นะคะ 자, 여러분의 기준은 수입이 기준이에요? 아니면 씀씀이가 기준일까요? หลักเกณฑ์ของเราเนี่ยมาจากรายรับหรือว่ามาจากการใช้เงินของเราคะ 기준이 뭐예요? หลักเกณฑ์ของเราคืออะไรคะ 당연히 여러분이 벌고 있는 수입을 기준으로 예산을 세워야 됩니다. แน่นอนว่าเราจะต้องวางแผนการใช้จ่ายหรือว่าเงินงบประมาณเนี่ยจากรายรับที่เราหามาได้นี่ค่ะ 예, 돈을 적게 버는 사람은
적은 대로 예산을 세우고 많이 버는 사람은 하나님 많이 주신 대로 거기서 예산을 세워야 되는 거예요. คนที่ได้มาน้อยนะคะก็อดสะสมแต่น้อยนะคะคนที่ได้มามากก็สะสมเพื่อพระเจ้ามากค่ะ 그런데 많은 사람들이 자신과 자신의 가족의 씀씀이 그 소비 습관이 기준이 되는 사람들이 많이 있습니다. แต่ว่ามีอีกหลายคนนะคะที่ใช้รายจ่ายของครอบครัวเนี่ยเป็นเกณฑ์ค่ะ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาเงินเพื่อความต้องการของครอบครัวค่ะ 예, 그 씀씀이가 너무 크다 보니까 밖에서 돈도 더 많이 벌어야 되고요. 가족하고도 멀어지고요. 교회하고도 멀어지는 겁니다. เพราะว่าการหาเงินนะคะมันใหญ่มากๆนะคะเป็นเกณฑ์ที่ใหญ่มากๆเนี่ยทำให้เราจะต้องออกห่างจากการสามัคคีธรรมออกห่างจากพระวจนะออกห่างจากครอบครัวที่เรารักด้วยค่ะ 반대로 수입이 기준이 되면 우리는 절약하게 되고 이 소비 습관을 절제할 수가 있습니다. แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้รายรับนะคะเป็นเกณฑ์ในการสะสมนะคะเราจะปรับรายจ่ายเนี่ยให้สอดคล้องกับรายรับได้ค่ะ 여러분 수입을 받으면 하나님께서 그 수입을 주시면 먼저 하나님의 나라를 위해서 예산을 세우십시오. ทุกคนคะถ้าหากว่าเราได้รับรายรับนั้นมาแล้วค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองถวายเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าก่อนค่ะ 여러분 수입이 작고 많고가 중요한 것이 아닙니다. ทุกคนคะไม่ว่าเราจะได้มีรายรับน้อยหรือรายรับมากเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหามันไม่ได้เป็นผลอะไรค่ะ 그리고 다른 사람하고 비교해서도 안 됩니다. และไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ 하나님이 나에게 허락하시고 주신 물질인 거예요. คือเป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานให้กับเราเป็นทรัพย์สินที่พระองค์เนี่ยให้แก่เรานั่นเองค่ะ 예. 근데 이것이 안 돼 있는 사람은 항상 부족하다고 생각하는 거예요. คนที่ไม่ได้รู้ถึงเรื่องนี้นะคะไม่ก็จะรู้สึกว่าขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그래서 이 실제로 부족한 것이 아니라 내 소비 습관을 돌아봐야 됩니다. คือไม่สำคัญว่ารายรับเราจะได้เท่าไหร่นะคะแต่อยากให้เราดูเนี่ยลักษณะนิสัยการใช้เงินของเราเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ 그리고 우리의 물질은 하나님 것이고 하나님이 나에게 어떻게 사용하는지 맡기신 거잖아요. และเราที่สำคัญนะคะคือเราต้องรู้ว่าทรัพย์สินที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเนี่ยเราควรจะมีลักษณะนิสัยการใช้เงินเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ 그래서 그 맡기신 것을 나와 내 가족을 위해서는 적게 쓰고 그리고 교회와 형제 자매님을 위해서 또 복음 전하는 데는 많이 사용하시는 거예요. คือเรานะคะก็เก็บส่วนหนึ่งไว้ในการใช้กับครอบครัวของเราและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนมากนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้ใช้กับคริสตจักรเพื่อในการประกาศข่าวประเสริฐให้กับจิตวิญญาณที่หลงหายค่ะ 아, 목사님, 저 돈이 많이 없어요. แต่อาจารย์คะฉันไม่ค่อยมีเงินเลยค่ะ 네, 돈이 없어서 헌금도 못 해요. คือเพราะว่าไม่มีเงินก็เลยถวายไม่ได้เลยค่ะ 예. 근데 자기의 소비 습관을 잘 살펴보세요. แต่ว่าลองกลับไปพิจารณาการใช้เงินของตัวเองดูค่ะ 예. 헌금할 돈은 없지만 다른 거 할 돈은 있잖아요. ถึงจะไม่มีเงินถวายนะคะแต่มีเงินไปทำอย่างอื่นค่ะ 예. 교회를 섬길 수 있는 돈은 없지만 맛있는 거 사 먹을 돈은 있잖아요. เราไม่มีเงินที่จะถวายให้กับคริสตจักรนะคะแต่เรามีเงินไปซื้อของกินอร่อยๆค่ะ 예. 여러분, 우리는 필요한 것은 사야 하지만 원하는 것은 꼭 사야 하는 게 아닙니다. ทุกคนคะเราจะต้องซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นนะคะไม่ใช่เอาเงินไปซื้อของที่เราต้องการค่ะ 맞습니까? ถูกต้องไหมคะ 필요한 건 꼭 사야죠. คือถ้ามันจำเป็นนะคะเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วค่ะ 근데 갖고 싶은 거, 원하는 거 이건 사야 되는 게 아니에요. แต่ว่าไม่ใช่เอาไปซื้อสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้เราจะต้องมีแบบนี้ไม่ใช่ค่ะ 성경에는 절제가 중요하다고 말씀하고 있습니다. คือในพระคัมภีร์นะคะมีสิ่งที่มีการเขาเรียกว่าอะไรการอดออมที่สำคัญอยู่ค่ะ 자, 고린도전서 9장 25절 이기기를 다투는 자마다 모든 일에 절제하나니라고 되어 있습니다. ใน1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่25นะคะบอกไว้ว่าส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตัวเองในทุกด้าน 예. 자, 우리의 말과 행동도 절제해야 되지만 우리의 소비 습관, 그죠? 물질에 대한 사용도 절제하는 것이 필요합니다. คริสเตียนเรานะคะจำเป็นที่จะต้องมีความยับยั้งชั่งใจในทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำหรือแม้แต่นิสัยการใช้จ่ายของเรานะคะก็ควรจะมีการยับยั้งชั่งใจไม่ฟุ่มเฟ้อและไม่โอ้อวดค่ะ 그리고 사도 바울께서도
지족하는 마음이 있으면 하나님 주신 것에 만족하면 경건에 큰 이익이 된다고 말씀하셨습니다. และอัครสาวกเปาโลอัครทูตเปาโลนะคะก็ได้กล่าวว่าถ้าเรามีใจยินดีในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราเนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ในการยำเกรงพระองค์ค่ะ 예, 그래서 먼저 하나님 것을 드리면 나머지 것들은 하나님이 채워주시는 것을 우리는 경험해야 됩니다. และเรานะคะจะต้องได้รับประสบการณ์ที่ว่าเราเนี่ยถวายให้กับพระเจ้าก่อนและสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นนะคะพระเจ้าก็จะทรงเติมเต็มให้แก่เราค่ะ 자, 그리고 성경에는 보증을 서지 말라고 잠언 말씀에 6번이나 강조하고 있습니다. และในการที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะคะว่าอย่าเป็นผู้ค้ำประกันหนี้สินนะคะมีกล่าวไว้ถึง6 ครั้งค่ะในสุภาษิต 지혜 없는 자는 남의 손을 잡고 그 이웃 앞에서 보증이 된다. คนไม่มีสามัญสำนึกย่อมให้คำปฏิญาณและเป็นผู้ค้ำประกันต่อหน้าเพื่อนบ้านของตน 그리고 26절에도 남의 빚에 보증을 서지 말라라고 돼 있죠. และในข้อที่ 26บทที่ 22 ข้อที่ 26 ก็บอกไว้ใช่ไหมคะว่าอย่าเป็นผู้ค้ำประกันหนี้สิน 여러분 구약 시대 때 성경에 보면 이 빚을 갚지 못하면 자기 집도 팔아야 되고 심지어는 자기 자식까지 종으로 팔려갑니다. ทุกคนคะถ้าเราดูในพันธสัญญาเก่านะคะเราจะเห็นว่าถ้ามีการค้ำประกันแล้วใช้หนี้ไม่ไหวเนี่ยจะต้องมีการขายบ้านหรือว่าส่งลูกชายเนี่ยให้ไปเป็นทาสค่ะ 보증을 선다는 것은 자기 자신이 책임을 진다는 뜻이에요. การค้ำประกันในที่นี้นะคะหมายถึงว่าภาระหนี้ทั้งหมดนั้นเราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ 그래서 남의 빚에 대해서 내가 함부로 책임을 지면 안 됩니다. เพราะฉะนั้นนะคะเราจะไปค้ำประกันให้ผู้อื่นไม่ได้ค่ะ 하나님이 나에게 주신 물질을 그죠? 하나님과 상의해서 하나님을 위해서 써야 되는데 자기 마음대로 쓴 거예요. คือทรัพย์สินที่เราได้จากพระเจ้ามาพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้เราเนี่ยเราจะต้องใช้เพื่อพระองค์แต่เราเนี่ยกลับไปใช้เพื่อความต้องการของตัวเราเองค่ะ 여러분 재물을 내 거라고 생각하면 안 됩니다. ทุกคนคะเราจะไปคิดว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเป็นของตัวเราเองไม่ได้ค่ะ 이 보증 때문에요. 가족도 잃고 친구도 잃고 그죠? 돈도 잃고 망하는 인생들이 너무나 많이 생기는 거예요. ค่ะเพราะว่าการค้ำประกันนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสูญเสียทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องต่างๆนานาค่ะ 자, 그리고 성경에는 재물의 올바른 사용에 대해서 소개하고 있습니다. และมีการพูดเกี่ยวกับการใช้ทรัพย์สมบัตินะคะอย่างถูกต้องด้วยค่ะ 첫 번째는 복음 전파와 영혼을 구원하는 일에 사용하고 두 번째는 11조와 헌금을 하나님께 드리고 세 번째는 교회를 섬기고 어려운 형제자매를 도와주는 겁니다. อย่างแรกนะคะที่เราจะต้องใช้ทรัพย์สมบัตินั้นก็คือใช้เพื่อในการประกาศและช่วยให้จิตวิญญาณที่หลงหายเนี่ยได้รับความรอด และอย่างที่สองที่เราจะต้องใช้นะคะต้องถวายทรัพย์หรือถวายทางนะคะแด่พระเจ้าและ3นะคะต้องรับใช้คริสตจักรและช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากค่ะ 자, 여기 누가복음 16장 9절을 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านลูกาบทที่16ข้อที่9พร้อมกันค่ะ เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยเงินทองอธรรม เพื่อที่ว่าเมื่อสูญเสียมันไปแล้ว เขาจะได้ต้อนรับท่านไว้ในที่อาศัยตลอดไป 자, 여기 불의의 제물로 친구를 사귀라라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีบันทึกไว้ว่าจงทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยเงินทองอธรรมค่ะ 바로 영원한 친구, 천국에 같이 가기 위한 영원한 친구를 이 돈을 사용해라는 거예요. ตรงนี้นะครับก็คือมีความหมายว่าจงใช้เงินหรือว่าใช้ทรัพย์สมบัติเนี้ยเพื่อให้เราเนี่ยมีมิตรแท้ตลอดกาลมิตรที่จะอยู่ด้วยกันในสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 예, 이것이 얼마나 가치 있는 일입니까? ทุกคนคะสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆค่ะ 한 영혼이 말씀을 듣고 구원을 받을 수 있다면 우리는 기꺼이 거기에 물질을 사용할 수 있습니다. ทุกคนคะเพื่อที่จะให้จิตวิญญาณหนึ่งเนี่ยได้รับความรอดได้ฟังพระวจนะเนี่ยเราควรที่จะต้องใช้ทรัพย์สมบัตินั้นในการช่วยพวกเขาค่ะ 자, 그런데 여기 10절 말씀에 보면 지극히 작은 것에 충성된 자는
큰 것에도 충성된다라고 했습니다. แต่ถ้าเราดูในข้อที่ 10 นะคะ มีบันทึกไว้ว่า คนที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะซื่อสัตย์ในของมากด้วย 여기 돈, 물질을 지극히 작다라고 표현했죠. ตรงนี้นะคะทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเนี่ยมีเขียนไว้ว่าเป็นของเล็กน้อยค่ะ 세상 사람들이 봤을 때는 돈이 가장 크지만 하나님이 봤을 때는 돈은 지극히 작은 거예요. สำหรับในสายตาคนในโลกนะคะอาจจะมองว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนิดเดียวค่ะ 그 작은 물질을 우리에게 맡겼는데 우리가 그것을 충성되이 잘 사용하면 더 큰 것도 맡겨주신다고 했습니다. พระองค์นะคะได้ฝากเงินทองทรัพย์สินที่เป็นสิ่งเล็กน้อยนี้ไว้ให้กับเราแล้วเนี่ยถ้าเราใช้อย่างมีคุณค่านะคะพระองค์ก็จะทรงฝากสิ่งที่ใหญ่มอบสิ่งที่ใหญ่ยิ่งกว่าให้แก่เราค่ะ 예. 하나님께서 우리가 그 물질을 어디에 사용하는지 우리가 청지기로서 잘 하고 있는지 하나님은 지켜보고 있습니다. และพระเจ้านะคะกำลังเฝ้าดูเราอยู่ว่าเราเนี่ยใช้ทรัพย์สินเหล่านั้นอย่างไรใช้ในที่ที่ถูกต้องหรือไม่ค่ะ 자, 그리고 하나님께 11조와 헌금을 드리는 것도 중요합니다. และพระเจ้านะคะได้ตรัสว่าการถวายทศางหรือเงินที่เป็น10%นะคะและถวายเงินแด่พระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 예. 이 11조와 헌금은 배워야 될 내용이 또 많이 있기 때문에 다음 시간에 따로 배우도록 하겠습니다. แต่เพราะว่าการถวายทศางในที่นี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดยิบย่อยมากมีเนื้อหาอย่างละเอียดนะคะและเราจะไปเรียนกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ 네. 그리고 마지막으로 교회를 섬기고 어려운 형제 자매님들을 돕는 데 물질을 사용해야 됩니다. และเรานะคะจะต้องใช้ทรัพย์สินนะคะในประการสุดท้ายเนี่ยก็คือเพื่อรับใช้คริสตจักรและเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังยากลำบากค่ะ 자, 요한일서 3장 17절 18절입니다. 누가 이 세상 재물을 가지고 형제의 궁핍함을 보고도 도와줄 마음을 막으면 하나님의 사랑이 어찌 그 속에 거할까 보냐. 자녀들아, 우리가 말과 혀로만 사랑하지 말고 오직 행함과 진실함으로 하자. 1 ยอห์นบทที่3ข้อ17-18นะคะบันทึกไว้ว่าแต่ถ้าใครมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังไม่เปิดใจช่วยเขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในคนนั้นได้อย่างไรลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและความจริงใจ 자, 그리스도인은 ความจริง 어려운 형제 자매님들을 볼 때 도와주고 싶다라는 마음이 당연히 생겨야 됩니다. คริสเตียนเรานะคะเมื่อเราเห็นพี่น้องของเราได้รับความยากลำบากเนี่ยมันจะมีจิตใจที่เราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องคนนั้นขึ้นมาค่ะ 그 도와줄 마음이 있다는 것은 바로 하나님의 사랑이 우리 마음에 가득 찼다는 뜻이에요. การที่เรามีจิตใจที่อยากจะช่วยนั้นนะคะหมายถึงว่าเราเนี่ยมีความรักของพระคริสต์อยู่ในเราเนี่ยเปี่ยมล้นค่ะ 그런데 그 어려움을 모른 채 하고 그 어려움을 무시하면 어떻게 내가 하나님의 사랑을 받은 사람이냐라고 물어보는 겁니다. แต่ถ้าหากว่าเราเห็นแล้วว่าพี่น้องคนนั้นขัดสนยากลำบากนะคะแต่เราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราได้ค่ะ 그래서 우리가 작은 물질이지만 어려운 형제 자매님들을 도와줄 때 그분도 교회에 감사하고 하나님께 감사하게 되죠. ดังนั้นนะคะถึงแม้ว่าการที่เราจะช่วยเหลือด้วยทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆนะคะก็เป็นการที่เขาเนี่ยจะขอบคุณคริสตจักรขอบคุณเราเช่นเดียวกันค่ะ 갈라디아서 6장 10절 말씀을 다 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านกาลาเทียบทที่6ข้อที่10พร้อมกันค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสให้เราทำดีต่อทุกคนและเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ 자, 여기 모든 이에게 착한 일을 하면 좋지만 특별히 믿음의 가정에게 할지라라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีบอกไว้ว่าการทำดีต่อทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีก็จริงแต่ว่าการทำดีต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อเนี่ยจะต้องทำเป็นพิเศษค่ะ 여러분 우리가 가지고 있는 물질을 저 밖에 있는 가난한 사람들을 도와주는 것도 중요하지만 더 중요한 것은
우리 형제 자매님들을 도와주는 게 더 중요합니다. ทุกคนคะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยการที่เราจะเอาไปช่วยคนยากคนจนที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่การที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องของเราที่กำลังขัดสนยากลำบากเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะยินดีมากยิ่งกว่าควรที่จะทำมากยิ่งกว่าค่ะ 왜냐하면 그렇게 사랑을 베풀 때 교회가 하나가 되고 교회가 하나가 되면 전도가 되기 때문에 그래요. เพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นนะคะก็จะมองเห็นว่าเราเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งแล้วเราจะสามารถที่จะประกาศออกไปได้ค่ะ 자, 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน 예, 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더해 주신다고 약속했습니다. พระองค์นะคะได้ให้สัญญาไว้ว่าถ้าเราทำแบบนั้นนะคะพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงนี้ให้แก่เราค่ะ 이 말씀은 또 여러 번 반복해서 우리가 확실히 마음에 새기는 것이 중요합니다. ค่ะก็การที่เราเนี่ยค่ะจะต้องฟังพระวจนะนี้บ่อยๆทบทวนหลายๆครั้งนะคะมันจะทำให้มีเกิดจิตใจบางอย่างขึ้นมาค่ะ 그래서 그리스도인의 물질 관리 또 여기 말씀을 또 한 번 더 생각하는 시간이 되었으면 좋겠습니다. ดังนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนึกถึงช่วงเวลาที่เราฟังพระวจนะในหัวข้อการจัดการทรัพย์สินนี้ 네, 여기까지 말씀드리겠습니다. ก็พระวจนะในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ